ถึงผลปีศาจทุกคนก็น่าจะนึกถึงเรื่องวันพีซใช่วันพีซนั่นแหละหรือ ในเกมเราบอกแมปบ็อกฟุตนั่นเองวันนี้เราจะมาจัดอันดับ3ผลปีศาจที่ล่าเจ้าแม่งโคตรดีโอ้พระเจ้าจ้อจะต่อยหน้าเจ้าทะเลมากเลยไปเลยไม่ต้องลุยกันเลยลุยกันเลยมาอันดับที่1ผลน้ำแข็งนั่นเองหรือผลไอซ์นั่นแหละมันก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตตัดต่อแป๊บโอเคขี้เกียจตัดต่อและมากันต่อผลน้ำแข็งตื่นหรือว่าผลฮิเอะไม่รู้ใช่เปล่าผลสายโลเกียผู้ครอบครองนั้นได้แก่คูซันแต่อย่าไปสนคำว่า10อันดับผลนะเพราะว่าอันนี้เรามาจัดแค่3อันดับผลทำไมถึงต้องเป็นผลอันนี้ล่ะผลอะไรวะผลอันเนี้ยผลน้ำแข็งตื่นเองเพราะว่าสามารถเดินบนน้ำได้แล้วเราก็ปล่อยสกิลใส่เจ้าทะเลไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้วถือว่าน่าจะโชคดีกันหน่อยนะแบบใครที่ใช้ผลแข็งเติมบอกว่าโอ้แม่เจ้าโอ้เจ้าใครจะไปช่วยได้ใครได้ช่วยกูด้วยขนาดอยู่รอบ3ยังตบให้เรียบอ่ะไม่เหลือไม่ถึงผลน้ำแข็งแล้วไม่เหลือใช่ผลน้ำแข็งนี่แหละไม่เหลือแต่เจ้าทะเลเหลือก็ไม่กี่ตัวเหลือ2ตัวเองแต่เรามีแค่คนเดียวไปจัดการมัน อย่างน้อยก็ยังดีที่การเจ้าทะเลสักตัวหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมจะได้ไปฟาร์มเงินม่วงด้วยไงใช่ไปฟาร์มเงินม่วงด้วยต่อไปผมไม่ใช่ดีผมไม่ใช่ผมต่อไปผลอันดับที่2ไปดูกันเลยอันดับที่2ผลพระตื่น ทำไมต้องเป็นผลพระตื่นด้วยล่ะเพราะว่าถ้าเป็นผลพระตื่นมันสามารถลงน้ำได้แบบเลือดไม่ลดนั่นเองมันสุดยอดมากเลยทุกคนอย่างเท่อะพี่ถ้าใครลองใช้ไปจัดการเจ้าทะเลบอกโอ้ยก็โอ้แม่เจ้าใครช่วยได้วะคือแบบเจ้าทะเลร้อยตัวยังจัดการได้อะแต่การได้แค่8-9ตัวแค่นี้ก็ตายแล้วใช่ผลพระนี่สมมติถ้ามีคนมา PVP ตบเรียบไปเลยนั้นคือแบบต่อยมั่วๆยังโดนนะฮะคือแบบจะเฟี้ยวเกินอันนี้รู้เลยแบ็กมาตื่นใช่ป่ะแบ็กมาตื่น vs ผลพระตื่นแต่นี่ใช่มันเฟี้ยวมากเลยทุกคนใครลองใช้ถ้าใครดิฉันดีถ้าใครใช้บอกว่าอ๋อพระเจ้าจอดต่อไปอันดับที่1ให้เดาอันดับที่1จะเป็นผลอะไรก็ทุกคนรู้กันอยู่แล้วไปกันเลยอันดับสุดท้ายผลแมกมาตื่นนั่นเองใครเดาถูกก็บอกว่าสุดยอดมากใครๆก็รู้กันอยู่แล้วไม่ต้องพูดก็รู้ผลแมกมาตื่นมันก็คล้ายๆผลน้ำแข็งกับพระนั่นแหละสามารถลงน้ำได้ลงได้แค่ผลแมกมาตื่นเท่านั้นนะผลแมกมาอย่างเดียวไม่ได้นะถือว่าเตือนแล้วนะใครจะไปลองก็ลองดีนะจอไม่ดับ5 ดีของผลแมกมามือใหม่ต้องรู้ใช่ฮะมันสามารถบินได้เฉพาะตื่นเท่านั้นแล้วก็สามารถเดินบนน้ำได้ใช่บอกไปแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวก็แบบเจ้าทะเลบอกว่าใครก็ได้ช่วยด้วยไม่อยากโดนฆ่าเป็นไงคือแบบเล่า3เจ้าทะเลเล่า3เจ้าทะเล3ตัวแมกมาตบเรียบอ่ะแมกมาตบ3ตัวให้แตกหมดอ่ะครับอะไรเนี่ยเวล1ทำผลแมกมาตื่นโคตรยากเขาทำได้แค่ลบ2ไม่ใช่หรอแต่ก็อย่าไปสนเธอไหนมีผลแมกมาตื่นนี่ก็เฟี้ยวขนาดไหนแล้วทุกคนมันจะเฟี้ยวมากเลยนะใครลองใช้เนี่ยใช่มันเฟี้ยวมากเลย
เสียพอสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แต่ก็อย่าเพิ่งหยุดคลิปเท่านี้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่มิวเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้า เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นจะเกมดับไม่รู้นะรู้แค่ว่าพูดไปก่อน น่าจะเกมดับไม่รู้ เดี๋ยวไปชมกันคลิปวันหน้านะสำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน บุยบุย